สวัสดีครับผมนายซินนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวของที่ผมซื้อมาจากนะครับระบบออนไลน์นะครับเป็นตึงลำโพงนะครับเป็นลำโพงใช้ได้หลายอย่างเลยนะครับทั้งระบบบลูทูธทั้งระบบ Line in นะครับหรือว่าใส่ micro SD ก็ได้นะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับฟังก์ชันของมันนะครับที่อยู่ข้างกล่องนี่เยอะมากเลยนะครับเยอะมากเลยนะครับไม่เรียกว่านะครับรับระบบของบลูทูธได้นะครับมีไมค์ในตัวนะครับมีไมค์ในตัวแปลว่าใช้รับโทรศัพท์ก็ได้นะครับใช้โทรเข้าโทรออกได้นะครับแล้วก็เขาบอกมีซับวูฟเฟอร์นะครับก็น่าจะอัดเสียงเบสได้ดีนะครับมีเรื่องของนะครับการรองรับนะครับการรองรับของmicro SD นะครับการรองรับของ micro SD ได้นะครับมีบอกรับ FM ได้ด้วยเนาะรับ FM ได้ด้วยนะครับเขาบอกว่า portable นะครับ portable ก็หมายถึงว่าหิ้วจับได้ง่ายนะครับแบตเตอรี่มีรองรับได้ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับก็น่าจะได้นานอยู่นะครับเล่นสามารถเล่นเพลงได้แล้วก็นะครับสามารถต่อเข้า USB ได้ฉะนั้นถ้าเรามีสาย USB แล้วพ่วงไปหาแฟลชไดรฟ์หรือทำไดรฟ์ก็สามารถฟังได้ด้วยเช่นเดียวกันครับของผมที่ได้มานะครับก็ติ๊กมานะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นสีน้ำเงินติ๊กมาเป็นสีน้ำเงินเดี๋ยวเรามาดูหน้าตามันปึ๊บหน้าตามันออกมาแล้วเป็นอย่างนี้นะครับมันคือนะครับลำโพงเราเรียกง่ายๆลำโพงบลูทูธยี่ห้อลืมบอกยี่ห้อปะเนี่ยนะครับยี่ห้อตามนี้นะครับ Ionic เนาะ Ionic น่าจะอ่านว่า Ionic นะครับรุ่น BO01 นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับก็ในกล่องมีอะไรบ้างในกล่องมีอะไรบ้างซึ่งมีสายชาร์จแต่ไม่มีตัวแปลงไฟเนาะแล้วก็มีห่วงสำหรับคล้องมีห่วงสำหรับคล้องนะครับคล้องตรงนี้เดี๋ยวลองคล้องเลยก็ได้เหมือนห่วงปีนเขาเลยปึ๊บคล้องอย่างนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่า portable นะครับสะดวกสบายในการใช้งานนะครับก็ฟังก์ชันด้านบนนะครับเดี๋ยวบอกนี่นะครับก็มีโหมดนะครับมีโหมดมีเล่นไปข้างหน้าเล่นไปข้างหลังหรือว่าเบาเสียงนะครับหยุดสต็อปนะครับเล่นไปข้างหน้าไปข้างหลังเร่งเสียงเบาเสียงนะครับแล้วก็หยุดสต็อปแล้วก็อีกอันนึงก็การเปิดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับเดี๋ยวมาลองกันเลยฟังสภาพเสียงมันแล้วเป็นยังไงนะครับกด The Bluetooth device is ready to pair ครับในฟังก์ชันเขาบอกว่ามีนะครับ voice assistant ก็คือว่ามีเสียงพูดมาด้วยนะครับว่าถึงขั้นตอนไหนนะครับผมจะลิงก์เข้ากับโทรศัพท์ผมนะครับโทรศัพท์เก่าๆเงี้ยนะครับลิงก์เข้ากับโทรศัพท์เก่าๆนะครับลิงก์เข้าบลูทูธนะครับ The Bluetooth device is connected successfully นะครับก็บลูทูธติดต่อเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับติดต่อเรียบร้อยแล้วครับ OB นะครับ OB01 ติดต่อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาลองฟังเพลงกันนะครับตอนนี้มันลิงก์จากบลูทูธเนาะเดี๋ยวเราฟังเพลงจากบลูทูธก่อนเป็นยังไงบ้างฟังด้านนี้คือด้านหน้านะครับเดี๋ยวลองเสียงดูเร่งสุดแล้วก็ชัดดีนะเสียงชัดดีนะครับ
เราจะทดลองใส่ระบบ Line In นะครับที่เขาเรียก Line In ใส่ระบบ Line In ก็คือสายอย่างนี้นะครับข้างหลังนะครับข้างหลังของเครื่องนี้นะครับข้างหลังของเครื่องนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ประกอบด้วยชาร์จได้นะครับใส่ micro SD ได้แล้วก็ใส่ Line In ได้เดี๋ยวเรามาทดลอง Line In ก่อนปึ๊บต่อเข้ากับตัวนี้เนาะปึ๊บเดี๋ยวฟังเพลงจาก Line In นะครับนี่เป็นเสียงแบบ Line In นะครับก็เพราะระดับหนึ่งนะครับจะเหมือนจะเร่งเสียงแรงกว่านี้ไม่ได้นะครับเหมือนจะมีค่าสูงสุดอยู่แต่เสียงเบสใช้ได้โอเคเดี๋ยวไปทดลองอย่างอื่นต่อเนาะนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะลองจาก micro SD นะครับ micro SD ก็คือนะครับเอาตัวเนี้ย FT card เนี่ยนะครับใส่ตรงนี้เลยนะครับหงายขึ้นนะใส่ลงไปเลยครับปั๊บ Music ก็เบาเสียงหน่อยนะครับเบาเสียงหน่อยครับเร่งเสียงถ้ากดติ๊กเดียวเนี่ยแปลว่าเปลี่ยนเพลงนะแต่ถ้าเรากดแค่จะกลายเป็นเร่งเสียงนะครับโอเบสใช้ได้เลยเบสตัวเล่นจาก SD จะเพราะสุดเลยนะครับเสียงจะชัดมากเล่นจาก SD นี้เสียงจะชัดมากนะครับโอเคก็ประมาณนี้ผมได้ของไว้ใช้แล้วก็ได้ฟังด้วยนะครับสุดท้ายนะครับที่จะบอกก็คืออยากรู้ไหมราคามันเท่าไหร่นะครับผมซื้อมาตอนนั้นนี่เขาอยู่ในช่วงลดราคาเนาะก็อยู่ที่550 บาท549 บาทนะครับรวมการจัดส่งนะครับแต่ตอนนี้ลองเข้าไปในเว็บดูแล้วกันก็เว็บตระกูลของสีส้มบ้านเราก็อยู่ที่ประมาณ590นะครับส่วนเว็บอื่นๆในพวกFacebook ก็ลองดูแล้วกันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็จากได้ยินเสียงแล้วถ้าใส่ micro SD นี้ผมประทับใจนะครับถ้าเชื่อมต่อโดยบลูทูธก็ถือว่าใช้งานได้นะครับอยู่ที่ระยะประมาณ10 เมตรนะครับเขาบอกว่าใช้งานได้แต่เมื่อกี้อยู่ระยะใกล้ๆถือว่าดีมากนะครับส่วน FM เดี๋ยวเราไปลอง FM นี่ก็ Line In The Bluetooth device music ก็โดยรวม FM น่าจะใช้ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะเมื่อกี้ลองเสิร์ชหาแล้วลองค้นหาช่องแล้วมันหาไม่เจอนะโอเคงั้นก็นะครับก็จะจบการรีวิวแค่นี้นะครับแปลว่าของตัวนี้ใช้ได้น้ำหนักเบากระทัดรัดดีนะครับแล้วก็เสียงเบสใช้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเร่งเสียงฟังไว้แล้วกันส่วนเรื่องการรับโทรศัพท์ก็ใช้งานได้นะครับโอเคครับงั้นแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอฟังเพลงก่อน